จาก SketchUp นะคะไปทำงานต่อที่ 3ds Max ทำได้หรือเปล่าขอตอบเลยนะคะว่าทำได้ค่ะแต่จะทำยังไงนั้นไปติดตามกันได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะคะที่นักเรียนถามกันมาค่อนข้างเยอะนะคะก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแบ่งวิธีการทำเนี่ยเป็น2ตัวนะคะก็เดี๋ยวไปดูว่าทำยังไงกันนะคะมาเริ่มที่วิธีแรกนะคะวิธีแรกเนี่ยก็ให้มาที่ไฟล์แล้วเราก็ทำการ save as นะคะเราจะเปลี่ยนตัวเวอร์ชันนะคะให้เป็นเวอร์ชันต่ำๆหน่อยก็สักประมาณเวอร์ชัน7นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ตั้งชื่อแล้วก็กด save นะคะทีนี้นะคะเราก็มาที่โปรแกรม 3ds Max นะคะหลังจากนั้นก็มาที่ไฟล์แล้วเราก็มาเลือกที่ Open นะคะจากนั้นนะคะก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราได้เซฟไว้เมื่อสักครู่นะคะทีเนี้ยมันยังจะมองไม่เห็นไฟล์เราจะต้องมาทำการเปลี่ยนตรง type ตัวนี้นะคะจาก 3ds Max เนี่ยให้มาเป็น all file เราก็จะเห็นตัวไฟล์ที่เราเซฟเมื่อสักครู่นะคะก็กดไปได้เลยก็เราก็ทำการเอาตัว camera ออกนะคะตัว daylight ออกก่อนจากนั้นเราก็กดโอเคก็ทำการ import สักครู่นะคะอันนี้ก็ตัวไฟล์ SketchUp ก็เข้ามาแล้วนะคะเราก็มาเปลี่ยนปรับแสงนิดนึงนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มาที่ rendering นะคะ render setup แล้วเราก็มาเปลี่ยนให้เป็นตัว corona ก่อนนะคะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยทีนี้ก็คลิกลากทั้งหมดนะคะมา convert ก่อนกด start conversion ได้เลยเรียบร้อยค่ะไฟล์งานก็จะเข้ามาแล้วนะคะทีนี้เราก็มาใส่ material ได้เลยส่วนวิธีที่2นะคะเราก็จะทำการมาที่ไฟล์นะคะแล้วเราก็มา save export นะคะ 3D model ตรงนี้หลังจากนั้นนะคะตรงนามสกุลเนี่ยให้เราเปลี่ยนมาเป็น FBX นะคะเลือก FBX แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ต้องการได้เลยตั้งชื่อก่อนนะคะแล้วก็กด Export ได้เลยนะคะทำการ Export สักครู่กดโอเคนะคะทีนี้นะคะก็มาที่โปรแกรม 3ds Max นะคะจากนั้นนะคะมาที่ไฟล์แล้วเราจะทำการ import นะคะเลือก import แล้วเราก็ไปโฟลเดอร์ที่เซฟเมื่อสักครู่นะคะทีนี้เราก็จะเจอไฟล์ FBX นะคะเราก็คลิกได้เลยกดโอเคได้เลยนะคะแค่นี้ค่ะไฟล์ก็จะเข้ามาแล้วเราก็ทำการจัดแสงแล้วก็เรนเดอร์ใส่ Material ได้เลยนะคะ